ยินดีต้อนรับเข้าสู่หลอนไดอารี่ก่อนชมคลิปนี้ขอคนละ1 ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับช่วงเย็นของวันหนึ่งนัทหนุ่มวัย27 ปีกำลังเดินสำรวจตรวจความเรียบร้อยภายในห้องนิรมัยหรือที่คนส่วนใหญ่รู้จักกันดีคือห้องดับจิตของโรงพยาบาลนั่นเองนัทเพิ่งเข้ามาทำงานเป็นเจ้าหน้าที่เวรเปลและอยู่ประจำห้องนิรมัยนี้ได้ยังไม่ถึง2 อาทิตย์ซึ่งงานที่เขาต้องทำในแต่ละวันก็จะมีงานเคลื่อนย้ายศพรับฝากรักษาสภาพศพการตรวจบันทึกการจำหน่ายศพอาบน้ำศพและยังมีงานอื่นๆอีกมากบ้างน้อยบ้างแล้วแต่วันนัดได้ตรวจเช็คห้องต่างๆจนเสร็จเรียบร้อยเขาออกมายืนรับลมที่ระเบียงทางเดินไม่ห่างจากห้องดับจิตมากนักฮัลโหลนัดนี่พี่วินเองวันนี้พอจะควงกะแทนพี่หน่อยได้ไหมพี่ติดธุระด่วนเข้างานไม่ทันได้ครับพี่ทำธุระของพี่ไปก่อนเลยเดี๋ยวผมควงเวรแทนให้ขอบใจมากนัดงั้นแค่นี้ก่อนนะพี่ขอตัวไปทำธุระก่อนพี่วินเป็นรุ่นพี่ที่ทำงานแผนกเดียวกันแต่คนละกะซึ่งพี่วินมักจะรับอยู่กะกลางคืนเสมอนัดให้ความนับถือพี่วินมากเพราะงานทั้งหมดพี่วินเป็นคนสอนแต่นัดเองยังไม่เคยเข้าเวรกะกลางคืนมาก่อนนี่เป็นครั้งแรกที่ต้องควงเวรทำเอานัดรู้สึกกังวลใจอยู่ไม่น้อยเวลาผ่านไปจนถึง2 ทุ่มกว่านัดได้เดินไปปิดไฟห้องน้ำห้องแต่งหน้าศพคงเหลือไว้แค่ตรงห้องดับจิต2 ดวงแล้วออกมานั่งที่โต๊ะทำงานด้านนอกเจ้าหน้าที่เวรปลีห้องนิรมัยครับรับทราบครับจะไปเดี๋ยวนี้แหละครับเมื่อวางสายนัดก็เข็นเปลไปที่อาคารฉุกเฉินห้อง ICU ทันทีเนื่องจากได้รับแจ้งว่ามีผู้เสียชีวิตถูกพักรอ2 ชั่วโมงเรียบร้อยแล้วให้มารับไปรักษาสภาพศพไว้ก่อนพี่วินแกเคยเล่าให้ฟังว่าถ้าผู้ป่วยเสียชีวิตที่โรงพยาบาลหมอจะรอตรวจอีกครั้งหลังจากผู้ป่วยสิ้นใจไปอีกประมาณ2 ชั่วโมงเพื่อให้แน่ใจก่อนส่งไปรักษาสภาพศพเพราะเคยมีเหตุการณ์ตายและฟื้นเกิดขึ้นหลังจากวินิจฉัยแล้วแต่โชคยังดีที่ครั้งนั้นยังไม่ได้ฉีดฟอร์มาลีนและยังไม่ได้เก็บเอาไว้ที่ตู้แช่ทำให้เดี๋ยวนี้เมื่อผู้ป่วยเสียชีวิตลงทางหมอจะพักศพให้อยู่อย่างนั้นไว้ก่อนอย่างน้อย2 ชั่วโมงแล้วจะทำการตรวจให้แน่ใจอีกครั้งถึงจะพามารักษาสภาพศพที่ห้องดับจิตเพื่อรอส่งให้ญาตินำกลับไปบำเพ็ญกุศลตามพิธีของศาสนาต่อไปเมื่อนัดขึ้นมาถึงห้องฉุกเฉินนัดได้ตรวจรับเอกสารเช็คชื่อจนเรียบร้อยและนำร่างผู้เสียชีวิตที่คลุมผ้าขาวไว้ทั้งตัวออกมาจากห้องเพื่อนำไปเก็บรักษาสภาพเขาหันซ้ายหันขวามองหาที่มาของเสียงแต่ในลิฟต์นั้นก็มีเพียงแค่ตัวเขากับร่างผู้เสียชีวิตเท่านั้นนัดยังไม่กล้าที่จะคิดอะไรมากในตอนนี้แค่คิดว่าตนเองหูแว่วไปเท่านั้นเขาเข็นเปลไปตามทางเดินที่ทอดยาวไปอีกอาคารบรรยากาศยามค่ำมืด
ช่างแตกต่างจากตอนกลางวันมากระหว่างทางที่เข็นศพมาไม่พบเจอกับใครเลยเพราะในโซนนี้จะมีแค่บุรุษพยาบาลที่นานๆจะมาสักครั้งส่วนที่เห็นกันบ่อยๆก็มีแค่พนักงานเวรเปลกับช่างซ่อมบำรุงและแม่บ้านแสงไฟก็ไม่ได้ทำให้สว่างมากนักยิ่งทำให้รู้สึกวังเวงมากขึ้นไปอีกนัดเข็นรถมายังห้องดับจิตเมื่อเช็คเอกสารจึงพบว่าอีก 2-3 วันญาติถึงจะมารับศพเขาได้เข็นศพเข้ามาที่กลางห้องดับจิตเขาต้องรอเวลาอีกอย่างน้อย2 ชั่วโมงถ้าทุกอย่างไม่มีอะไรถึงจะนำร่างผู้เสียชีวิตเข้าเก็บไว้ในห้องแช่นัดเริ่มใจเสียขึ้นมาแต่เขาก็ตัดสินใจเดินออกจากห้องเพื่อมานั่งที่โต๊ะทำงานด้านนอกเมื่อมองไปที่โต๊ะทำงานเขาก็เห็นผู้ชายคนหนึ่งนั่งหันหลังอยู่บนโต๊ะเมื่อมองสังเกตดีๆก็พบว่าเป็นพี่วินนั่นเองนัดใจชื้นขึ้นมาในทันทีแล้วรีบเดินเข้าไปหามาไงพี่วินธุระเสร็จแล้วเหรอเสร็จแล้วพี่ผ่านมาเลยแวะซื้อผัดไทยมาฝากขอบใจนัดมากที่ควงเวรแทนพี่ไม่เป็นไรครับพี่วินเรื่องแค่นี้เองขอบคุณสำหรับผัดไทยนะครับพี่แล้วพี่จะกลับเลยไหมอยู่เป็นเพื่อนผมก่อนก็ดีนะผมยังไม่ชินเวรกลางคืนเลยนัดบอกออกไปตามความรู้สึกแต่พี่วินกลับนั่งนิ่งๆไม่ตอบอะไรในระหว่างนั้นห้องเวรเปลนิรมัยครับรับทราบครับจะไปเดี๋ยวนี้แหละครับนัดได้รับแจ้งให้ไปรับศพมารักษาสภาพซึ่งเป็นศพที่เกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์นัดรีบเข็นรถไปที่ตึกฉุกเฉินแล้วรับเอกสารจากบุรุษพยาบาลอย่าคิดอะไรมากล่ะเกิดแก่เจ็บตายมันเป็นเรื่องธรรมดานัดได้เข็นรถตามทางเดินมาเรื่อยๆเสียงหมาแถวนี้มันก็ดันเริ่มหอนรับกันไปมาบรรยากาศที่ปกติก็ดูวังเวงและน่ากลัวอยู่แล้วยิ่งดูน่ากลัวมากขึ้นไปอีกเมื่อเข็นร่างของผู้เสียชีวิตมาถึงหน้าโต๊ะทำงานก็พบว่าพี่วินได้หายไปแล้วนัดคิดในใจว่าพี่แกคงจะกลับบ้านเขาวางเอกสารไว้บนโต๊ะทำงานแล้วเข็นร่างของผู้เสียชีวิตเข้าไปยังห้องดับจิตทันทีในระหว่างนั้นก็เกิดเสียงคล้ายเสียงลากเก้าอี้ดังมาจากในห้องพระด้วยความสงสัยที่มีมากกว่าความกลัวนัดจึงเดินไปยังที่มาของเสียงและเมื่อเปิดประตูห้องพระออกนัดก็รู้สึกขนลุกสู้ขึ้นมาทันทีเพราะในห้องพระนั้นมืดสนิทเขารีบเปิดไฟเพื่อดูสิ่งผิดปกติแต่ภายในห้องนั้นกลับว่างเปล่ามีเพียงเก้าอี้ที่เขาเป็นคนเก็บเอาไว้อย่างเรียบร้อยซึ่งก็ยังคงอยู่ในสภาพปกติตอนนี้นัดเริ่มเสียขวัญมากขึ้นทุกทีเขารีบเดินไปที่ห้องซ่อมบำรุงเพื่อหาเพื่อนไปตรวจดูห้องน้ำแต่ก็ไม่พบใครเสียงน้ำในห้องน้ำก็ยังคงดังต่อเนื่องนัดเองไม่มีทางเลือกจึงต้องเดินไปดูคนเดียวเ
เพราะนี่ก็เป็นงานของเขาห้องน้ำห้องนี้ปกติแล้วจะไม่ค่อยมีใครนิยมมาใช้กันเพราะเอาไว้อาบน้ำและแต่งตัวให้กับศพเมื่อนัดเปิดไฟเขาก็เห็นว่าเสียงน้ำนั้นดังมาจากฝักบัวที่ถูกเปิดเอาไว้ที่ห้องน้ำด้านในสุดและที่สำคัญในห้องนั้นมีเงาตะคุ่มอยู่ภายในด้วยนัดค่อยๆย่องเข้าไปด้วยใจที่ระทึกแต่เมื่อเขามาถึงหน้าห้องน้ำห้องนั้นเงาตะคุ่มนั้นก็ได้หายไปแล้วเหลือเพียงฝักบัวที่ถูกเปิดทิ้งไว้เขาจึงค่อยๆยื่นมือเข้าไปปิดน้ำอย่างกล้ากลัวๆก่อนที่จะรีบเดินจ้ำอ้าวออกมาจากห้องน้ำทันทีเมื่อเขามองผ่านช่องกระจกของประตูห้องดับจิตด้วยความกลัวนัดจึงตัดสินใจหันหน้าไปทางอื่นแล้วเดินมานั่งที่โต๊ะทำงานระหว่างที่นั่งอยู่นั้นสายตาของเขาก็เหลือบไปเห็นเอกสารที่เขาเองวางเอาไว้เขาค่อยๆหยิบมันขึ้นมาดูและพบว่าชื่อของผู้เสียชีวิตที่ประสบอุบัติเหตุนั้นเป็นชื่อของพี่วินมันจะเป็นไปได้ยังไงก็เมื่อกี้เรายังคุยกับพี่วินอยู่เลยนัดรีบมองหาผัดไทยที่เคยอยู่บนโต๊ะแต่กลับไม่มีวี่แววของผัดไทยห่อนั้นเลยเขาตัดสินใจลุกออกจากโต๊ะทำงานแล้วเปิดเข้าไปในห้องดับจิตภาพที่อยู่เบื้องหน้าเขาคือร่างของพี่วินที่ยืนหันหน้าไปยังตู้แช่ศพนัดค่อยๆเดินเข้าไปที่รถเปลด้วยหัวใจที่เต้นรัวก่อนจะค่อยๆเปิดผ้าคลุมศพออกดูและใบหน้าของผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุนั้นมันก็คือใบหน้าของพี่วินนัดค่อยๆหันไปมองร่างที่ยืนอยู่หน้าตู้แช่ศพหัวของร่างนั้นค่อยๆหันกลับมามองที่เขาแม้หน้าตาจะดูบอบช้ำสักแค่ไหนเขาก็ยังคงจำได้ดีพี่วินไว้ผมจะทำบุญไปให้นะพี่แม้นัดจะรักและนับถือพี่วินมากแค่ไหนแต่เขาก็ไม่สามารถอยู่ที่นี่ต่อได้เขาตัดสินใจวิ่งออกจากห้องดับจิตทันทีขอบใจนัดมากนะที่มาทวงกลับแทนพี่รุ่งเช้าญาติของพี่วินก็มารับศพพี่วินกลับไปเพื่อนำไปบำเพ็ญกุศลตามหลักของศาสนาส่วนนัดเองเขาก็เข็ดกับการอยู่เวรกะดึกไปพักใหญ่และต้องใช้เวลาทำใจอยู่นานกว่าจะกลับมารับเวรกะดึกได้อีกครั้งก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่องห้องดับจิตหวังว่าจะชอบกันนะครับใครที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจที่อยากให้ทีมงานนำมาทำเป็นแอนิเมชันก็สามารถส่งเข้ามาที่แฟนเพจหลอนไดอารี่ได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามหลอนไดอารี่ทางช่องทาง Facebook และ YouTube เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอีกมากมายและเป็นกำลังใจให้ทีมงานทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ